หอยน้ำพริกจะอยู่ทั่วไปตามหาดต่างๆนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะเกาะอยู่ที่หินนะคะ Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little lamb, its fleece was white as snow. And everywhere that Mary went, Mary went, Mary went, and everywhere that Mary went, the lamb was sure to go. It followed her to school one day, school one day, school one day. It followed her to school one day, which was against the rules. It made the children laugh and play, laugh and play, laugh and play. It made the children laugh and play to see a lamb at school. And so the teacher turned it out, turned it out, turned it out. And so the teacher turned it out, but still it lingered near and waited patiently about, patiently about, patiently about, and waited patiently. สวัสดีค่ะ เอาเลยซื้ออะไรจ๊ะพริก นิดเอาแบบนี้ไหม เอาแบบหนูนแบบที่มันปิดแล้วอะเนาะ อะไรจ๊ะไหม เยอะเกินไหม เยอะมาก ขอครึ่งเดียวได้ไหมคะขอบคุณค่ะ อ๋อใส่ทุ่งครึ่งกอผักชี ทุกวันไปเลือกเอาลูกไว้ค่ะทีเลือกเอาเองวันนี้ให้เลือกเองเลือกเอาเลยจ้ะ เอานิดเดียวนี่หน่อยก็ผักชีเอาแค่นี้พอโอเคเสร็จแล้ว ก็ มีแค่ อาจารย์สั่งแค่นี้เหรอ ไม่ใช่เราจะเอาไปทำไปซีฟู้ดกัน เอามา10 บาทก็10 บาทก็ ขอบคุณค่ะ ครับ จะฟังตอนได้ มาซื้อของเสร็จแล้วครับอันนี้แหละวัดที่รถกันเลย Mary
ให้เอาอุปกรณ์เลย โอเคครับ เราต้องใช้เข็มนะครับ เข็มที่สะอาดนะครับ หรือไม่จิ้ม ลองนั่งดูที่มันตรงไหมโอเค หรือไม้จิ้มฟันครับ โอเค อืมกลิ่นถึงเลยครับ กลิ่นหอมเลยครับกลิ่นถึงเนาะ กลิ่นถึงพริกเลยครับ พริกน่าจะเผ็ดนะ น่าจะ กินเผ็ดได้ไหมอ่ะ ได้ครับ กินได้เยอะเลยแหละเผ็ด รู้ไหมมันเรียกหอยอะไรแบบ หอยอะไรครับ หอยน้ำพริกไงอืม ถ้าซื้อในตลาดก็ประมาณ กินแบบนี้เผ็ดไหม อืม เผ็ดแน่นอน น้ำตาไหลเลยครับ เผ็ดไหมอ่ะ เผ็ดครับ อร่อยไหมอ่ะ อร่อยมากครับ หรือว่าลูกไม่ต้องกินกับน้ำจิ้มเพราะมันเผ็ดเกิน ไม่เป็นไรครับ แบบนี้ค่ะแบบนี้ลูกดูแม่ทำนี่ อ๋อ นะคะ และ อือฮึ ในที่สุดอันที่ฉันทำได้ อืม อื ไม่ ม บอกแล้วว่าฝั่งนี้นะลูก อร่อยมากครับรสชาติของมันน้ำจิ้มเนี่ยเผ็ด เผ็ดมากเกินไปสำหรับเด็กไหมลูก ๆไม่ครับ ผมเป็นเด็กที่กินเผ็ดเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเด็กธรรมดาที่ไม่ค่อยกินเผ็ดเขาน่าจะเผ็ดนะครับ น้ำจิ้มอร่อยมากสำหรับแม่นะ ใช่กันก็อร่อย สำหรับแม่ก็คิดว่ามันเผ็ดแต่ว่ามันอร่อยนี่ใช้จิ้มแบบนี้ แซ่บมากทำลายไหล โอเค ผมจะบอกอย่างนึงนะครับ ว่าตอนเราเคี่ยวมาแล้วอ่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็จิ้มมาแล้วอ่ะ อย่าลืมแกะออกด้วยนะครับ อันเนี้ย
อือฮึ มันกินไม่ได้ อ๋อ พิซซ่า